วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งข่าววาไรตี้ทอล์กโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะวันนี้ Lightning Talk พามาที่ร้านภูฟ้าผสมผสานค่ะอยู่ที่ชั้น 4 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะซึ่งมีนิทรรศการสำคัญอย่างหนึ่งชื่อว่านิทรรศการสวัสดีปีแพะ 2558 ค่ะนั่นก็เนื่องมาจากว่าปีพุทธศักราช 2558 ที่กำลังจะย่างก้าวเข้ามาถึงนะคะเป็นปีนักสัตว์มะแม่ซึ่งแพะก็คือมะแม่เป็นสัตว์ประจำปีนักสัตว์นั่นเองนะคะและที่สำคัญอย่างหนึ่งประจำปี 2558 ก็คือเดชพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 60 พรรษานะคะดังนั้นจึงมีภาพวาดฝีพระหัตถ์ราชทานมายังร้านภูฟ้าเพื่อที่จะผลิตออกเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบเพื่อที่จะจำหน่ายแล้วก็รายได้จากร้านภูฟ้าทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการนั่นเองนะคะวันนี้จึงพามาเยี่ยมชมนิทรรศการสวัสดีปีแพะ 2558 และเรียนรู้เรื่องราวที่มีคุณค่าของร้านภูฟ้ากันค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับดร.ปริตาเฉลิมเผ่ากอนันตกูลค่ะซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาร้านภูฟ้าผสมผสานนะคะสวัสดีค่ะดร.ปริตาคะสวัสดีค่ะค่ะกว่าจะมาถึงร้านภูฟ้าผสมผสานอยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าร้านภูฟ้ามีความเป็นมาอย่างไรพระราชปณิธานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นคืออะไรในการก่อตั้งร้านภูฟ้าคะค่ะคือร้านภูฟ้าผสมผสานนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านภูฟ้านะคะภูฟ้านี่จะมีหลายสาขาแต่ว่าร้านภูฟ้าผสมผสานเนี่ยก็ตั้งขึ้นในปลายปี 2549ก็8 ปีมาแล้ว8 ปีแล้วก็มีลักษณะอาจจะต่างจากร้านภูฟ้าอื่นๆเล็กน้อยนะคะก็คือว่าท่านก็มีพระราชดำริว่าอยากจะให้ร้านเนี่ยซึ่งเป็นปกติร้านก็จะเป็นที่คนมาจับจ่ายซื้อของใช่ไหมคะจับจ่ายใช้สอยท่านก็อยากจะให้คนที่มาเนี่ยได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะไปด้วยพร้อมๆกับมาซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นความคิดก็เลยมีว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ของร้านเนี่ยเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งก็หมายความว่าเราจัดเป็นในรูปแบบของนิทรรศการเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆเผยแพร่ความรู้เกร็ดความรู้ให้ความรู้กับผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยด้วยอะค่ะตั้งแต่ตั้งร้านมาเนี่ยเราก็จัดนิทรรศการไปแล้วประมาณสัก9 หรือ 10 ครั้งนะคะก็หมุนเวียนกันไปก็ครั้งหนึ่งก็อาจจะ6 เดือนบ้าง8 เดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าท่านไปอุดหนุนสินค้าในร้านภูฟ้าหรือว่าร้านภูฟ้าผสมผสานที่พารากอนแห่งนี้นะคะก็จะเห็นสินค้าเกี่ยวกับแพะมากเป็นพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่ชอบของอย่างอื่นก็ยังคงมีจำหน่ายเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างสักนิดนึงว่าสินค้าเนี่ยนะคะก็อาจจะกว้างๆเราก็อาจจะแบ่งได้เป็น2 แนวค่ะแนวหนึ่งก็อาจจะเป็นสินค้าแนวศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะคะอย่างช้างสำริดเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเป็นช้างซึ่งปั้นโดยศิลปินแห่งชาติอาจารย์นนทิวัฒน์นะคะอาจารย์ธนพลินแต่ว่าก็ปั้นมาจากภาพซึ่งเป็นภาพฝีพระหัตถ์คือมาจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่พระราชทานในแต่ละปีให้ผลิตเป็นสินค้าก่อนหรือเป็นสคสเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านซึ่งท่านก็ทรงมายาวนานนะคะเพราะว่าโปรดเป็นภาพที่ทรงวาดบางทีก็วาดเป็นการ์ตูนวาดถวายพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าวาดถวายสมเด็จพระนางเจ้าเป็นต้นเนี่ยนะคะจ
จากเมื่อสักครู่เป็นผลงานศิลปินแห่งชาติมาถึงตรงนี้ผลงานใครคะอาจารย์อันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะอีกอันนึงนะคะของร้านภูฟ้าโดยทั่วไปก็คือว่าทรงสนับสนุนให้ชุมชนชาวบ้านตามที่ต่างๆนะคะที่บางทีก็เสด็จพระราชดำเนินไปแล้วก็พบว่าชุมชนแห่งโน้นแห่งนี้เขาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆก็สนับสนุนให้เอามาขายในร้านนะคะอย่างเครื่องกระเบื้องที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นชุดน้ำชาแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตลับเล็กๆนะคะซึ่งก็จะใช้ใส่ของกระจุกกระจิกหรือว่าใส่กระดาษจดหมายต่างๆอันนี้ก็ทำชุดนี้ค่ะโดยชุมชนชื่อบึง3,000ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมาแล้วก็ทำให้ทรงทราบว่าเขามีผลงานผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็เราก็ติดต่อกับชาวบ้านแล้วก็ให้เขาทำเป็นซึ่งมีช้างผีพระหัตถ์นะคะนอกจากที่บึง3,000จริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านภูฟ้าก็สนับสนุนชาวบ้านทั่วทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะค่ะอย่างกระเป๋าผ้านั้นก็เป็นผลงานของชาวบ้านที่ลำพูนค่ะแล้วรายได้ทั้งหมดก็คือกลับคืนไปชาวบ้านเหรอคะคือว่าคืออย่างนี้ชาวบ้านผลิตเนี่ยเขาก็จะได้เขาก็เหมือนเขาขายสินค้าให้กับร้านนะคะทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยรายได้ที่ร้านภูฟ้ารวมทั้งภูฟ้าผสมผสานมีขึ้นเนี่ยนะคะก็จะนำไปเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นกองทุนในพระราชดำริของพระองค์อันนี้ก็จะเป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งของที่ร้านซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของภูฟ้าผสมผสานก็คือสินค้าที่สอดคล้องไปกับนิทรรศการนะคะอย่างตอนนี้เราเริ่มนิทรรศการสวัสดีปีแพะเราก็จะมีสินค้าที่เกี่ยวกับแพะซึ่งแพะนี่ก็เป็นผ้าผีพระหัตถ์เหมือนกันพระองค์ท่านที่พระราชทานให้กับร้านโดยเฉพาะสำหรับปีนี้กับปีหน้าเนี่ยนะคะแล้วความหมายอาจารย์ขาช่วยอธิบายความหมายให้ฟังสักนิดนึงนะคะผมชอบหญ้าอะไรฮะหญ้ากินนีสีม่วงผมชอบหญ้ากินนีสีม่วงครับก็คือว่าหญ้าชนิดหนึ่งนะคะชื่อหญ้ากินนีสีม่วงซึ่งแพะนี่ก็จะชอบกินหญ้านี้นะคะแต่ว่าเหมือนกับมีพระราชประสงค์จะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการเลี้ยงแพะไปด้วยทำนองนั้นนะคะเพราะอ่านปุ๊บเราก็แพะชอบกินหญ้ากินนีหญ้ากินนีสีม่วงก็เป็นความรู้ใหม่ไปด้วยใช่ไหมถูกไหมคะค่ะนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้าเด่นของปี 2558 แต่ว่าในทุกๆปีเนี่ยค่ะสินค้าที่ออกมาแล้วก็เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์พระราชทานมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์มันก็ยังมีจำหน่ายอยู่ทุกปีใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเวียนอยู่เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็เป็นสินค้าใหม่อันนี้ก็เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ภาพแมวค่ะอันนี้ก็ซึ่งทรงวาดตั้งแต่ปี 2538 นะคะก็เป็นภาพแมวแล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพดอกไม้ค่ะซึ่งอันนี้เสด็จที่ภูกระดึงก็2537ค่ะก็พระราชทานออกมาให้พระทางภูฟ้าผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นี้ก็ตีพิมพ์ในหนังสือของท่านนะคะเรื่องทอสีเทียมฝันแต่ว่าก็เราก็ขอพระราชทานนำมาทำเป็นผ้าพันคอแล้วก็มีเนคไทด้วยนะคะก็มีสินค้าหลายอย่างนะคะถือว่าวันนี้ได้ทราบเรื่องของความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านที่อยากจะช่วยชาวบ้านจริงๆนะคะนอกจากนี้ท่านผู้ชมที่ชอบช้อปปิ้งโดยเฉพาะสาวๆหรือว่าคนที่มาหาของขวัญปีใหม่ใกล้จะปีใหม่ 2558 แล้วเนี่ยนะคะนี่คือเหมาะมากๆเลยนะคะสุดท้ายอาจารย์อยากจะเชิญชวนประชาชนให้มาเยี่ยมชมมาจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของนิทรรศการหมุนเวียนที่ร้านภูฟ้าผสมผสานยังไงคะก็โดยสรุปนะคะภูฟ้าผสมผสานก็พยายามดำเนินงานตามพระราชดำริที่จะช่วยชาวบ้านให้ชาวบ้านผลิตสินค้ามาแล้วก็รายได้เนี่ยก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารแล้วก็นอกจากนั้นก็คือว่ามาช้อปปิ้งด้วยแล้วก็ได้เกร็ดความรู้ไปด้วยพร้อมๆกันนะคะอย่างปีนี้ก็จะมีเรื่องแพะนะคะซึ่งก็ขอเชิญชวนให้มาชมทั้งเนื้อหาเรื่องแพะแล้วก็อาจจะมีสินค้าเกี่ยวกับแพะติดมือไปเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์ขาที่สละเวลาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าดิฉันจะพาไปชมนิทรรศการเรื่องของแพะในหัวข้อสวัสดีปีแพะ 2558 กันค่ะ